ออสเตรเลียเป็นดินแดนที่หลายคนขนานนามว่าเป็นประเทศผู้โชคดีเพราะแผ่นดินแห่งนี้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ามหาศาลและเมื่อความต้องการแร่เหล็กของจีนพุ่งทะยานสู่ขีดสุดในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 มันก็ได้จุดชนวนให้เกิดภาวะตื่นเหล็กครั้งประวัติศาสตร์นำมาซึ่งกำไรหลายแสนล้านดอลลาร์และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ทว่าท่ามกลางความมั่งคั่งนี้กลับมีคำถามสำคัญที่ถูกซ่อนไว้หากออสเตรเลียเป็นขุมทรัพย์จริงๆเพราะเหตุใดประชาชนจึงยังต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำและความยากจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผลสำรวจล่าสุดเปิดเผยว่ากลุ่มคนรวยที่สุด 10% ของประเทศถือครองทรัพย์สินเกินครึ่งหนึ่งของประเทศทั้งหมดในขณะที่กลุ่มคนยากจนและครอบครัวที่มีรายได้น้อยกลับมีรายได้แท้จริงลดลงเรื่อยๆและต้องดิ้นรนเพื่อประทังชีวิตติดตามทั้งหมดนี้ได้ในออสเตรเลียประเทศผู้โชคดีจริงหรือไม่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเข้าข้างออสเตรเลียมาตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงทศวรรษที่ 1840 มีการค้นพบแร่ตะกั่วและเงินใกล้เกรนออสมอนในรัฐเซาท์ออสเตรเลียตามมาด้วยทองแดงในพื้นที่เดียวกันแต่สิ่งที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาลคือการค้นพบทองคำในปี 1851 โดยเอ็ดเวิร์ด ฮาร์เกรฟที่โอฟีใกล้เมืองโอเรนจ์ซึ่งนำไปสู่ยุคตื่นทองที่ดึงดูดผู้อพยพให้หลั่งไหลเข้ามายังดินแดนแห่งนี้ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1850 ออสเตรเลียผลิตทองคำมากกว่า 40% ของทั้งโลกและภาคเหมืองแร่ก็กลายเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจโดยการส่งออกตะกั่วและทองแดงได้สร้างรายได้ให้กับอาณานิคมมากกว่าขนแกะและข้าวสาลีการเวลาผ่านไปจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โชคของออสเตรเลียดูเหมือนจะเริ่มหมดลงโลกกำลังเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมและทุกประเทศต่างกระหายเหล็กกล้าซึ่งวัตถุดิบสำคัญก็คือแร่เหล็กที่ในตอนนั้นออสเตรเลียเชื่อว่าตนเองมีอยู่อย่างจำกัดจนถึงขั้นออกกฎหมายห้ามส่งออกในปี 1938 โดยรัฐบาลโจเซฟ ไลออนส์เพื่อป้องกันการส่งออกไปยังญี่ปุ่นก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์เพราะในปี 1957 นักสำรวจแร่สแตนฮิลดิชได้ค้นพบแหล่งแร่เหล็กขนาดใหญ่ที่เมาท์เวลแบ็กขณะที่กำลังค้นหาแมงกานีสการค้นพบนี้ได้ถูกเก็บเป็นความลับจนกระทั่งช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 เมื่อการห้ามส่งออกถูกยกเลิกเมื่อคำสั่งห้ามส่งออกถูกยกเลิกบางส่วนในปี 1960 และยกเลิกอย่างสมบูรณ์ในปี 1966 ทำให้เกิดกระแสการทำเหมืองอย่างรุนแรงประจวบเหมาะกับที่ญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมพอดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดในช่วงต้นยุค 2000 ความต้องการทรัพยากรจากจีนได้ทำให้ราคาโภคภัณฑ์พุ่งทะยานอย่างบ้าคลั่งภาคเหมืองแรกของออสเตรเลียกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างยิ่งจนกระทั่งในปี 2020 การส่งออกแร่เหล็กมีมูลค่าเกิน 100 พันล้านดอลลาร์ออสเตรเลียเป็นครั้งแรกด้วยกำไรมหาศาลขนาดนี้หลายคนคงคิดว่าออสเตรเลียจะกลายเป็นชาติที่ร่ำรวยอย่างที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวกลับซับซ้อนกว่านั้นมากในปี 2022 กำไรจากภาคเหมืองแร่คิดเป็น 80% ของมูลค่าเพิ่มทั้งหมดในอุตสาหกรรมและมีมูลค่ากำไรรวม 295 พันล้านดอลลาร์คิดเป็น 12% ของ GDP ของประเทศในขณะที่ภาคเหมืองแร่จ้างงานเพียงส่วนน้อยของแรงงานทั้งประเทศคำตอบที่น่าตกใจซ่อนอยู่ในโครงสร้างของความเป็นเจ้าของเมื่อเจาะลึกลงไปจะพบว่าเหมืองในออสเตรเลียนั้นมีเจ้าของเป็นชาวต่างชาติสูงถึง 83%นี่คือการเปิดเผยข้อมูลชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องราวความมั่งคั่งนี้ไปโดยสิ้นเชิงการที่เหมืองในออสเตรเลียมีเจ้าของเป็นชาวต่างชาติสูงสาเหตุหลักมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าการทำเหมืองขนาดใหญ่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลในการสำรวจและขุดเจาะซึ่งทุนภายในประเทศของออสเตรเลียไม่เพียงพอต่อความต้องการดังกล่าวจึงจำเป็นต้องพึ่งพาการระดมทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติที่มีความพร้อมทั้งด้านเงินทุนเทคโนโลยีและเครือข่ายตลาดระดับโลกนอกจากนี้นโยบายเปิดเสรีการลงทุนต่างประเทศของรัฐบาลออสเตรเลียก็เอื้อให้ต่างชาติสามารถเข้ามาถือครองสิทธิสัมปทานและที่ดินสำหรับทำเหมืองได้อย่างสะดวกโดยเฉพาะภายใต้กรอบกฎหมาย Foreign Acquisition and Takeovers Act ที่กำหนดให้การลงทุนในเหมืองและสิทธิสัมปทานเป็น Australian Land ซึ่งต่างชาติสามารถถือครองได้โดยไม่จำกัดมูลค่าหรือมีเพดานสูงสำหรับบางประเทศคู่ค้าอีกทั้งออสเตรเลียยังมีทรัพยากรแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์และตั้งอยู่ใกล้กับตลาดสำคัญในเอเชียเช่นจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
ทำให้เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่ต้องการวัตถุดิบไปป้อนอุตสาหกรรมของตนเองการปฏิรูปเศรษฐกิจและการคลังในช่วงทศวรรษที่ 1980 ถึง 1990 รวมถึงการลอยตัวค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียก็ช่วยเพิ่มความสะดวกและลดข้อจำกัดในการไหลเข้าของเงินทุนต่างชาติทั้งหมดนี้ส่งผลให้เมืองในออสเตรเลียส่วนใหญ่ถูกถือครองโดยบริษัทข้ามชาติการที่กรรมสิทธิ์ส่วนใหญ่อยู่ในมือของต่างชาติหมายความว่ารายได้และผลกำไรหลายพันล้านดอลลาร์ที่ถูกสร้างขึ้นบนแผ่นดินออสเตรเลียนั้นท้ายที่สุดแล้วได้ไหลออกนอกประเทศเป็นส่วนใหญ่จากกำไรภาคเหมืองแร่ทั้งหมด51พันล้านดอลลาร์ประมาณ42พันล้านดอลลาร์หรือ 83% ไหลออกไปยังนักลงทุนต่างชาติหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกำไรส่วนที่เหลืออีก 17% ที่ยังคงอยู่ในประเทศเหตุใดถึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยข้อมูลในส่วนนี้ได้เผยให้เห็นภาพของความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกโดยมีการแพร่กระจายไปยังคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วเป็นหลักอย่างไรก็ตามมีข้อโต้แย้งในประเด็นนี้ฝ่ายอุตสาหกรรมเหมืองแร่มักจะย้ำว่าภาคส่วนของตนช่วยยกระดับรายได้โดยรวมของคนทั้งชาติและนั่นก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งมีข้อมูลชี้ว่าทั้งชนชั้นกลางและกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่สุด 10% มีรายได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วกว่าประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆเกือบทั้งหมดแล้วอะไรคือความจริงความจริงก็คือความเหลื่อมล้ำและการกระจายรายได้ทั้งสองเรื่องนี้เกิดขึ้นพร้อมกันภาวะตื่นแร่ได้สร้างความเหลื่อมล้ำให้มากขึ้นในอัตราความร่ำรวยที่มหาศาลแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็มีสถานะที่ดีขึ้นกว่าเดิมหากมองย้อนกลับไปออสเตรเลียจะสามารถบริหารจัดการขุมทรัพย์นี้แตกต่างไปจากเดิมได้หรือไม่เพื่อหาคำตอบนี้เราอาจจะต้องมองไปยังอีกฟากหนึ่งของโลกที่ประเทศนอร์เวย์ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงเส้นทางที่ออสเตรเลียไม่ได้เลือกนอร์เวย์คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของประเทศที่สามารถเปลี่ยนความมั่งคั่งจากทรัพยากรธรรมชาติให้กลายเป็นความมั่นคงของชาติในระยะยาวแทนที่จะปล่อยให้ผลกำไรส่วนใหญ่ตกอยู่กับบริษัทเอกชนรัฐบาลนอร์เวย์ได้เลือกใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงพวกเขาเก็บภาษีจากอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซในอัตราที่สูงถึง 78% โดยประกอบไปด้วยภาษีนิติบุคคลธรรมดา 22% และภาษีพิเศษ 56%โดยนโยบายการเก็บภาษีที่เข้มข้นนี้เองนอร์เวย์สามารถนำรายได้มหาศาลมาจัดตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติหรือ Sovereign Wealth Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้สำเร็จมีมูลค่าประมาณ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ออสเตรเลียคิดเป็นประมาณ 350,000 ดอลลาร์ต่อพลเมืองนอร์เวย์แต่ละคนเมื่อย้อนกลับมามองที่ออสเตรเลียเราจะเห็นภาพที่แตกต่างราวฟ้ากับเหวออสเตรเลียมีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลอยู่ที่ 30% แต่ภาคเหมืองแร่มีอัตราภาษีที่มีผลบังคับใช้จริงรวมกับค่าสิทธิซึ่งกฎหมายกำหนดให้ผู้ได้รับอนุญาตให้ทำการหาประโยชน์จากทรัพยากรของชาติต้องชำระให้แก่รัฐเพื่อเป็นการตอบแทนการใช้ทรัพยากรสาธารณะหรือเรียกง่ายๆว่าค่าภาคหลวงมีประมาณ 51-54% ซึ่งต่ำกว่าอัตรา 78% ของนอร์เวย์อย่างมากในปี 2022-2023 ภาคเหมืองแร่จ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคล 43.1 พันล้านดอลลาร์และอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซจ่ายเพิ่มอีก 11.6 พันล้านดอลลาร์รวมเป็น 54.7 พันล้านดอลลาร์จากภาษีเงินได้นิติบุคคลทั้งหมด 97.9 พันล้านดอลลาร์แม้จะเป็นจำนวนที่สูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้มหาศาลและกำไรของภาคส่วนนี้แล้วดูเหมือนว่ายังคงมีช่องว่างสำหรับการปรับปรุงระบบภาษีการมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมเหมืองแร่มากจนเกินไปได้สร้างผลกระทบระยะยาวที่เรียกว่าคำสาปทรัพยากรซึ่งทำให้การเติบโตในภาคส่วนอื่นที่ยืดหยุ่นกว่าเช่นเทคโนโลยีหรือการผลิตต้องหยุดชะงักเพราะเมื่อค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียแข็งค่าขึ้นจากการส่งออกทรัพยากรมันก็ทำให้สินค้าส่งออกจากภาคส่วนอื่นเช่นเกษตรกรรมและการผลิตนั้นไม่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้สิ่งที่ยืนยันปรากฏการณ์นี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวชี้วัดที่เรียกว่าดัชนีความซับซ้อนทางเศรษฐกิจหรือ Economic Complexity Index ซึ่งใช้วัดความหลากหลายและองค์ความรู้ในระบบเศรษฐกิจของประเทศในขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในอันดับต้นๆออสเตรเลียกลับอยู่ในอันดับที่ 91-93 อย่างน่าตกใจซึ่งเป็นอันดับต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วและอยู่ระหว่างเคนยายูกันดาและปากีสถานสาเหตุหลักก็มาจากการพึ่งพาการส่งออกแร่ธาตุมากเกินไปนั่นเอง
ออสเตรเลียได้รับไพ่แห่งความโชคดีมาอยู่ในมือและต้องให้เครดิตว่าพวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงหายนะครั้งใหญ่บางอย่างที่มักจะมาพร้อมกับการส่งออกทรัพยากรได้แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลประโยชน์หลายหมื่นล้านดอลลาร์ที่เกิดขึ้นในแต่ละปีไม่ได้ถูกแบ่งปันอย่างเป็นธรรมเท่าที่มันควรจะเป็นรายได้ส่วนใหญ่ไหลออกนอกประเทศไปยังผู้ถือหุ้นต่างชาติและสุดท้ายมันก็ได้ทิ้งไว้ซึ่งเศรษฐกิจที่ขาดความหลากหลายและเปราะบางต่อความต้องการของต่างชาติคำถามสุดท้ายที่ยังคงดังก้องอยู่ก็คือท่ามกลางขุมทรัพย์มหาศาลที่ยังคงอยู่ใต้ผืนดินมันสายเกินไปแล้วหรือยังที่ออสเตรเลียจะทบทวนและเดินทางในเส้นทางใหม่เพื่อจะได้กลับมาเดินตามเส้นทางแห่งความโชคดีของตนเองอีกครั้งทราบไหมครับว่านอกจากเรื่องของการผ่อนคลายและลดความเครียดแล้วสารสกัด CBD นั้นยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกหลายด้านเลยครับทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปจนถึงช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นซึ่ง Dip CBD นั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเลือกใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้โดยเฉพาะครับมีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมลองเปิดใจให้กับ Dip CBD เป็นตัวช่วยดูนะครับสามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยแค่สแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ